ผมนิมิตนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการนิมิต No Limit แปลว่าอะไรครับแปลว่านิมิตไร้ขอบเขตนะครับผมก็จะมาพูดสิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตของผมนะฮะชีวิตในวัย61แล้วก็ถือว่าสูงวัยแล้วแต่ในสูงวัยเราเนี่ยเราก็จะมีเรื่องอยู่2เรื่องครับเรื่องการลงทุนเพราะเก็บเงินมาตลอดชีวิตนะครับก็คงต้องหาที่ลงทุนที่มันเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็เซฟนะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องสุขภาพเพราะว่าพอสูงวัยขึ้นมานะครับก็อยากจะมีชีวิตอยู่ด้วยมีคุณภาพนะไม่อยากเจ็บป่วยมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลยผมก็จะคุย2เรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมศึกษามาค่อนข้างเยอะเป็นเรื่องที่ผมต้องทำทุกวันต้องเรียนรู้ทุกวันไหนๆก็ศึกษามาแล้วก็อยากมานำเสนอให้พวกเพื่อนๆฟังดูว่ามันเอาไปใช้ในชีวิตได้บ้างหรือไม่นะครับวันนี้มาเรื่องแรกเลยก็เป็นเรื่องที่ผมพูดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็ครั้งแรกเนี่ยผมก็ไปทำรายการนะครับกับพี่ป้อมที่ Stock Tomorrow นะครับ5 สิงหาปีที่แล้วนะครับแล้วผมก็เล่าเรื่องราวที่ว่าดอลลาร์เนี่ยมันจะลงเพราะว่ามันพิมพ์แบงก์เป็นแบงก์กงเต็กเลยคือไม่มีทรัพย์สินอยู่ข้างหลังเลยแม่งพิมพ์อย่างเดียวติดหนี้คนทั่วโลกฉะนั้นดอลลาร์มันก็จะลงคราวนี้พอดอลลาร์ลงแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกแล้วก็ผมก็บอกว่าก็แนะนำให้ไปซื้อทองวันนั้นจำได้ผมไปเพิ่งไปดูมาว่าทองวันนั้น$3,400นะครับก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ช่วง2วันนี้มันมีเรื่องราวที่เกิดทำให้หลายๆคนเนี่ยตกใจผมเลยคงต้องมาพูดอีกทีว่าวันนี้ผมมองเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงคืออะไรผมเป็นคนไม่ชอบพูดถึงเรื่องเรียกว่าอะไรshort term market movement short term market movement คือว่าคนทรัมป์จะพูดนู่นพูดนี่คนนั้นทำกัน short term market movement เนี่ยมัน manipulate หรือมันทำให้เกิดเรื่องราวอะไรได้แต่ long term trend หมายถึงว่าเหตุผลว่าสิ่งอะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยทองมันก็มีการตกจากเหวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนก็เรื่องไงต่อทองหมดหรือยังเกิดอะไรขึ้นแล้วจะทำยังไงดีแล้วก็มาลิงก์ถึงเรื่องหุ้นไทยด้วยซึ่งวันนั้นเนี่ยตอนที่ผมคุยกับพี่ป้อมก็บอกไปว่าหุ้นไทยเหรอฝรั่งเข้าก็ซื้อตามมันฝรั่งออกก็ขายตามมันเพราะว่าของคนไทยแหละซื้อเช้าขายเย็นซื้อเช้าขายเย็นคือไม่เคยเยื่อนซื้อตอนเช้าขายตอนเย็นก็ไม่มีอะไรที่จำให้ตลาดมันเปลี่ยนเทรนด์ได้แต่ฝรั่งมันเข้ามาทีเนี่ยมันจะเข้ามาเป็นเดือนเวลามันขายเนี่ยมันขายมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเริ่มซื้อใหม่ก็เทรนด์ก็เป็นเหตุผลเดียวกันเหตุผลที่ว่าดอลลาร์อ่อนนะครับอันนี้ก่อนที่จะมาเป็นทำไมผมพูดอย่างนั้นเนี่ยผมก็จะขออธิบายกลับไปลึกๆนิดนึงเพื่อที่จะได้ทุกคนจะได้เข้าใจว่าผมเนี่ยมาสรตะเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรก็เริ่มต้นที่ว่าสมัยร.4 ร.5 กลับไปนานเลยนะแต่โทษทีนะตอนนั้นผมยังไม่เกิดนะแต่ก็ศึกษามาก็คือฝรั่งจำได้ไหมมันเนี่ยมายุโรปอย่าเรียกฝรั่งเลยยุโรปเนี่ยมาปล้นทั่วโลกเลยนะปล้นทั่วโลกเสร็จไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอังกฤษเบลเยียมเยอรมันแม่งมาปล้นทั่วโลกเลยปล้นแล้วก็ทรัพย์สินทั่วโลกเนี่ยไปอยู่กินกันแบบฟุ้งเฟ้อร่ำรวยจนถึงเกิดสงครามโลกพอเกิดสงครามโลกก็อเมริกาตอนนั้นก็เพิ่งจะเกิดขึ้นมาแล้วก็เริ่มที่จะลืมตาปากขาแข็งแล้วพอเกิดสงครามโลกขึ้นมามันก็ระเบิดกันโรงงานเนี่ยระเบิดกันชิบหายวายวอดหมดเลยแต่เงินยังมีไหมเงินมีแต่ว่าโรงงานที่จะผลิตของต่างๆไม่ว่าจะตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีมันระเบิดหายไปพร้อมกับสงครามไปหมดอเมริกาเนี่ยไม่ได้อยู่ในโซนสงครามตอนนั้นแล้วก็รอจนวินาทีสุดท้ายนะตอนนี้ก็ยังเถียงกันอยู่เลยว่าใครเนี่ยเป็นคนชนะเยอรมันเพราะคนที่บุกเข้าเบอร์ลินได้คนแรกเนี่ยไม่ใช่อเมริกานะเป็นรัสเซียนะตกลงก็คือว่าอเมริกาเนี่ยถนอมตัวแล้วก็ไม่เข้าสงครามจนแบบเกือบจะปลายสงครามแล้วพอมาถึงตอนนั้นก็ชนะสงครามโรงงานตู้เย็นที่อังกฤษมีไหมโรงงานเครื่องซักผ้าที่ฝรั่งเศสไม่มีครับระเบิดหายไปหมดแล้วตกลงใครเป็นคนผลิตล่ะก็อเมริกาครับอเมริกาก็โอ้โหขายของมันตอนนั้นน่ะอเมริกาเหมือนจีนตอนนี้แล้วก็ผลิตขายให้คนที่ยังรวยอยู่เพราะตอนนั้นเมืองไทยปี1994 1995ไฟฟ้ายังไม่มีเลยจะไปซื้ออะไรเงินก็อยู่ที่ยุโรปหมดอเมริกาก็เลยเหมือนจีนตอนนี้ก็เคยผลิตแหลกเลยแล้วก็ขายไปให้ยุโรปแล้วก็ช่วยให้ยุโรปเนี่ยกลับมายืนได้เพื่อที่จะซื้อของกันได้มากขึ้นก็มีมาร์ชัลแพลนขึ้นมาก็คือมาร์ชัลแพลนก็
ช่วยกลับไปเอาเงินไปช่วยลงเพื่อให้คนเนี่ยมันมีตังค์มันจะได้มาซื้อของกูได้เยอะขึ้นซึ่งเหมือนจีนตอนนี้ก็ไปเปิดท่าเรือที่แอฟริกานะครับทวีปแอฟริกาไปเปิดไอ้เมืองเปิดท่าเรือที่อเมริกาใต้เพื่อให้คนพวกนั้นน่ะร่ำรวยขึ้นมาพอร่ำรวยขึ้นมาก็จะได้ซื้อเครื่องซักผ้าตู้เย็นที่จีนผลิตได้เหมือนกันเลยตกลงก็กลับมาที่อเมริกากับยุโรปพอถึงตอนนั้นปุ๊บก็อเมริกาชนะกับยุโรปแล้วก็เป็นตัวเฮียรัสเซียก็รวมเป็น USSR โซเวียตยูเนี่ยนนะแล้วก็ฝั่งอเมริกาก็อยู่กับยุโรปแล้วก็รวมตัวเป็นนาโต้เพื่อที่จะมาต่อสู้กับโซเวียตยูเนี่ยนณวันนั้นเสร็จแล้วอเมริกาก็เพราะเป็นตัวเฮียสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะ settle อะไรกันเนี่ยมันต้องใช้ physical goal ในการ settle ไอ้ trade อะไรกันอเมริกาบอกเฮ้ยไม่ต้องผมเนี่ยพี่ใหญ่ก็เลยไปประชุมกันปี1994กว่าที่ Bretton Woods นะครับ Bretton Woods ที่อเมริกาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะเอาทองคำเนี่ยนะมาผูกติดกับดอลลาร์เลยนะเมื่อไหร่คุณอยากได้ทองคำอ่ะคุณเอาดอลลาร์ไปแลกได้เขาเรียกว่า gold standard นะเพราะสมัยก่อนต้องใช้ gold ในการบอกไม่ต้องแล้วโค้งนะก็ใช้ดอลลาร์เลยในการเทรดตกลงก็ใช้ดอลลาร์เนี่ยซื้อขายของเริ่มจาก Bretton Woods Agreement เริ่มขึ้นมาตอนหลังๆเนี่ยก็ต่างชาติก็จับได้ว่าเฮ้ยแม่งเริ่มจะพิมพ์แบงค์มากกว่าทองที่มันมีเว้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดมาขอทองคืนรัสเซียเอาเรือรบพร้อมด้วยดอลลาร์มาเว้ยแล้วก็บอกว่าขอทองตกลงตอนนั้นก็เลยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนนิกสันก็เลยบอกประชุมบอกว่าปี1997กว่า40ปีแล้ว1997กว่าตอนนั้นเนี่ยอเมริกาก็เริ่มที่จะกินใช้นะครับมากกว่าที่ตัวเองผลิตได้เวลาคนเนี่ยพวกเราทุกคนน่ะเวลาเรากินใช้มากกว่าเราหาเงินหรือผลิตของได้ตกลงเราก็ต้องติดหนี้คนใช่ไหมเพราะกินมากกว่าผลิตตกลงมันถูกจับได้เว้ยก็เลยฉีก Bretton Woods Agreement ทิ้งคือว่าเฮ้ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะเราจะไม่เอาดอลลาร์ช่างหัวแม่งเพราะกูเนี่ยเจ๋งสุดเครดิตกูดีที่สุดเห็นไหมS&P บอกว่าอะไร Triple A Moody บอกว่าอะไร Triple A แปลว่าอะไรความเสี่ยงน้อยสุดคราวนี้เป็นยังไงล่ะแล้วก็ไปบอกไอ้ซาอุตอนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ Middle East ก็ล้มกษัตริย์ในหลายๆประเทศใน Middle East ขึ้นมาเสร็จแล้วก็อเมริกาก็เลยไปบอกซาอุซึ่งมีน้ำมันและตัวเองก็บอกต้องการเก็บเอาไว้ใช่ไหมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะปกป้องอยู่นะแต่อยู่ต้องขายน้ำมันเป็นดอลลาร์เท่านั้นโอ้โหมันเลยคราวนี้มันก็เลยเกิดว่าถึงแม้อเมริกาเนี่ยเชื่อเขากินคือไม่ได้ผลิตของแล้วแต่ยังกินเท่าเดิมเว้ยกินใช้เงินเท่าเดิมเลยใช้จ่ายของเท่าเดิมแต่ไม่ได้ผลิตของคือปี1997จำได้ไหมโอ้โหเราต้องของอเมริกาเนี่ยสุดยอดเลย Maytag washing machine อะไรเนี่ยเราต้องซื้อของวันนี้ไม่มีของอะไรในบ้านเราเลยผลิตใน USA เลยนะมีแต่ Hollywood movie แล้วก็ปืนนะแล้วก็มี iPhone บ้างอะไรพวกเนี้ยแต่ที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ซื้อของจีนหมดเลยเราไม่ซื้อของอเมริกาตกลงกลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยตั้งแต่ปี1997เนี่ยใช้เงินเกินตัวมาตลอดติดหนี้ติดสินนะครับถ้าเกิดประเทศไทยทำอย่างนั้นนะแล้วก็ปิ้นเงินออกมาเพื่อที่จะใช้โดยที่ไม่มีทรัพย์สินอยู่ข้างหลังนะแม่งบาทแม่งตกกลายเป็น100 บาทต่อ1 ดอลลาร์แล้วแต่นะครับแต่เพราะว่าวิธีการที่อเมริกาทำเนี่ยฉลาดมากเขาให้ขายน้ำมันเป็นดอลลาร์ตกลงถึงแม้ว่ามูลค่าของดอลลาร์ value เนี่ยมันไม่มีมูลค่าแต่มันมี pricing คือ demand supply พอมี demand supply ปุ๊บก็เกิด pricing คือว่าเฮ้ยฉันจะซื้อน้ำมันต้องไปซื้อดอลลาร์ทั้งที่ดอลลาร์มันไม่มีค่านะแต่ฉันก็ต้องไปซื้อดอลลาร์มาแลกเป็นน้ำมันตกลงมันไม่ใช่อย่างเดียวนะจะไปซื้อทองแดงจะไปซื้อเงินจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งโลกเลยตอนนั้นเขาเรียกว่าติดความง่ายโดยใช้ระบบ SWIFT ก็คือใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นมาตรฐานในการซื้อของติดก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยคือเมืองไทยเราปิ้นเงินออกมาเลยถ้าเกิดเราใช้จ่ายเกินตัวปิ้นกันโอ้โหบาทแม่งบาทอ่อนปุ๊บชิบหายเลยนะดอลลาร์มันทำได้เว้ยเพราะว่ามันเนี่ยเป็นเขาเรียก global currency มันเป็นเงินที่ต้องใช้ในการซื้อของทั่วโลกอันนี้พอมาถึงวันนี้นะแล้วก็ S&P กับ Moody ก็บอกว่ามันเนี่ยเจ๋งสุดในโลกแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราขายของประเทศไทยเรามี trade surplus คือเราขายของได้มากกว่าเราซื้อของเราก็เลยมีดอลลาร์เหลือพอมีดอลลาร์เหลือต
ดอลลาร์มันไม่มีดอกเบี้ยทำไงดีจะไปซื้ออะไรดีเก็บอะไรดีในโครงคลังของชาติที่จะต้องเอามาประคองบาทเพื่อที่จะบอกว่าบาทมันมีคุณค่าเราก็ต้องมีเขาเรียกทรัพย์สินเขาเรียก reserve นะมาไว้ในแบงก์ชาติเราซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนก่อนเนี่ยก็ S&P Moody ก็บอกว่า Triple A แล้วสมมุติว่ามีเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ยมันต้องเรียกว่าเอาเข้าออกได้ง่ายต้องเทรดได้ง่ายๆเมื่อไหร่ฉันจะเปลี่ยนเป็นเงินฉันจะเปลี่ยนเป็นอะไรมันต้องเปลี่ยนง่ายๆก็เลยทุกคนก็เลยซื้อ US Government Bond ซึ่ง Triple A คือความเสี่ยงต่ำมากไม่เจ๊งตกลงก็เลยทุกคนก็เลยรัฐบาลทั่วโลกก็เลยเก็บเงินดอลลาร์ไว้ในคงคลังของประเทศเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานของเงินของตัวเองเพื่อให้บอกว่าเงินตัวเองยังมีค่าอยู่ทุกประเทศก็เลยเก็บเงินดอลลาร์นี่ไว้ดอลลาร์ก็เลยเป็น reserve currency ทุกคนต้องเก็บไว้แล้วทุกคนเวลาจะซื้อน้ำมันก็ต้องเอาพวกเนี้ยมาใช้ในการซื้อน้ำมันซื้อคอปเปอร์เราจะซื้อเยนเนี่ยยังบาทเยนยังไม่ค่อยมีต้องบาทดอลลาร์เยนนะมันไม่ใช่แบบบาทเยนเลยนะต้องบาทดอลลาร์เยนในการซื้อก้อนใหญ่ๆนะฉะนั้นมันก็เลยมาถึงทุกวันนี้อเมริกาก็ฮึกเหิมคือเฮ้ยทุกคนต้องใช้กูก็เลยพิมพ์เงินไม่อั้นเหมือนเดิมหนี้ของอเมริกาก็เลยขึ้นไปตอนเนี้ย120กว่า%ของ GDP แล้วของไทยเรารู้สึก 60-70% เองมั้งญี่ปุ่น200กว่า%คือพวกเนี้ยคือ GDP เนี่ยคือมวลของประเทศใช่ไหมว่าเราผลิตได้เท่าไหร่ใช่ป่ะพอตัวเนี้ยมันก็บอกว่าเรามีศักยภาพในการคืนหนี้มากแค่ไหนตอนนี้เนี่ยโอ้โหไอ้หนี้ของดอลลาร์มันสูงกว่า GDP 120กว่า%ของญี่ปุ่นยิ่ง200กว่า%นี่ของไทยเราโอเคยังโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดเราแจกเงินมากเกินไปเดี๋ยวจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะแต่ยังไงก็แล้วแต่คนก็มาจับได้ว่าเฮ้ยมึงเริ่มจะมีหนี้จนดอกเบี้ยมันวิ่งเร็วจนอาจจะทำให้ไม่สามารถคือมันเขาเรียกว่า debt spiral คือต้องปิ้นเงินใหม่มาใช้หนี้เก่านะเพื่อเกิดต้องปิ้นเงินใหม่มาใช้หนี้เก่าเนี่ยเข้าถึงเวลาเตรียมตัวเจ๊งแล้วผมก็เลยตอนนั้นนะปีที่แล้วก็เลยบอกไปว่าเนี่ยมันพิมพ์แบงก์กงเต็กไม่มีเงินหรอกมันไม่มีมูลค่าพิมพ์แบงก์กงเต็กแต่คนก็ยังซื้อมันผมก็เลยบอกว่าเนี่ยแต่ว่าพอเกิดสงครามที่ยูเครนแล้วก็อเมริกาก็ใช้อำนาจของดอลลาร์เนี่ยบอกเฮ้ยมึงมีเงินเก็บเป็นดอลลาร์มึงมี US Treasury อยู่ใช่ไหมกูยึดมึงเลยแล้วก็กูแซงชั่นมึงไม่ให้มึงซื้อขายของเป็นดอลลาร์ได้โอ้โหพอซื้อขายของเป็นดอลลาร์ไม่ได้เนี่ยหลายๆประเทศนะอย่างอะไรคิวบาเงี้ยอย่างเวเนซุเอลาเงี้ยอย่างอิหร่านเนี่ยโอ้ประเทศมันชิบหายเลยนะถ้าเกิดมันซื้อของด้วยดอลลาร์ไม่ได้แล้วใครซื้อของมันแซงชั่นอีกคนไหนไปขายของให้กับพวกนี้เดี๋ยวถูกอเมริกาแบล็คลิสต์ขึ้นมามึงไม่ต้องซื้อขายกับอเมริกาเลยอเมริกามันเป็นคนที่ซื้อของมากมันกินของคนทั่วโลกจนไอ้ทรัมป์บอกว่าพวกคุณเนี่ยมาหลอกต้มแต่ฉันเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดฉะนั้นมึงไม่ขายของกูมึงเจ๊งแน่ๆแต่จีนเห็นแล้วว่าถ้าเกิดจีนตอนแรกมีดอลลาร์เนี่ย Treasury ก็เป็นล้านดอลลาร์นะแต่จีนเห็นภาพว่าเฮ้ยทะเลาะกับอเมริกาเนี่ยมันชักดาบเลยนะมันยึดเงินด้วยตกลงจีนก็เลยขายดอลลาร์ทิ้งแล้วก็มาซื้ออะไรจะมาซื้อยูโรก็ไม่ลิควิดไม่ไหลลื่นเท่ากับดอลลาร์จะไปเข้าเยนเยนก็ไม่ไหลลื่นตกลงเข้าอะไรได้ผลสุดท้ายเนี่ยตัวที่ไหลลื่นที่สุดในโลกนะที่สู้กับดอลลาร์ได้นะมีตัวเดียวทองคำและทองคำเนี่ยมีเรตติ้งไหมเรตติ้งของทองคำก็คือความเสี่ยงต่ำมากความเสี่ยงศูนย์อย่างของคนอื่นเนี่ยต้องเป็นเครดิตนะอเมริกาเป็น Triple A ของไทยเป็น Triple B plus อะไรมีความเสี่ยงนะตกลงแบงก์ชาติอื่นเนี่ยจะเก็บไอ้ตราสารหนี้ของรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้เสี่ยงสูงไปก็เลยต้องเก็บทองแทนเพราะทองมันเข้าออกเร็วมันfungible ทั่วโลกเอาไปขายที่ไหนก็ได้ทุกคนเห็นคุณค่าของทองก็เลยกลายมาจีนเก็บทองคราวนี้ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาว่า BRIC ขึ้นมาบราซิลรัสเซียอินเดียไชน่าเซาท์แอฟริกาBRIC สร้างขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าเฮ้ยไอ้ SWIFT เนี่ยมันคิดตังค์แพงมากในเวลาโอนเงินถ้าเกิดพวกพี่ๆเคยโอนเงินพี่รู้ว่าโอนเงินไปให้ลูกหลานที่ต่างประเทศโอ้โห SWIFT มันกินแหลกเลยเขาก็เลยบอกว่าแล้วก็ต้องพึ่งพาดอลลาร์พึ่งพาอเมริกาเขาก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยทำไงดีวะไม่ต้องใช้ดอลลาร์นะก็เลยเกิด BRIC ขึ้นมาที่จะซื้อขายแล้วก็กึ่งแลกเปลี่ยนของแต่ใช้เงินของตัวเองได้ก็เลยเกิด BRIC Group ขึ้นมา BRIC Group ตอนนี้ขยายมากของไทยเราก็ตอนนี้ก็อยากจะจอยแต่ทรัมป์บอกคนไหนจอยเดี๋ยวมันจะขึ้นภาษีอีกเราก็เลยยังไม่ได้จอยรู้สึกอินโดเข้าไปแล้วมั้งไงก็แล้วแต่ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคนเนี่ยก็เลยมาขายดอลลาร์ที่เป็นแบงก์กงเต็กแล้วก็เก็บทองในแบงก์ชาติของทั่วโลกเห็นไหมครับเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นบิ๊กเทรนด์คือมันเป็นแนวที่
ระหว่างทางมันจะขึ้นลงไงก็แล้วแต่แนวก็คือว่าดอลลาร์ลงทองขึ้นนะทรัพย์สินอื่นทองขึ้นเพราะดอลลาร์ลงก็กลายเป็นว่าไงสมมุติว่าผมถือดอลลาร์อยู่ดอลลาร์ลงเนี่ยวันที่ผมเอาเลทเซเอาเงิน30 บาทไปแลกดอลลาร์ได้1 ดอลลาร์แต่แล้วบาทแข็งขึ้นมาหรือ25ผมเอาดอลลาร์นั้นมาแลกผมได้เงินน้อยลงไหมจาก30ผมเอาเงินให้แต่ไปแลกดอลลาร์ได้1 ดอลลาร์ตอนขายดอลลาร์มาเป็นบาทผมได้25เพราะบาทมันแข็งขึ้นตกลงผมจะถือทรัพย์สินที่เป็นดอลลาร์ไหมทุกคนก็ทิ้งอะเด็กทุกคนก็ทิ้งทรัพย์สินนะแล้วทิ้งทรัพย์สินนั้นคืออะไรทรัพย์สินนั้นก็คือ US Treasury นะครับแต่ว่าไอ้ทรัมป์เนี่ยแล้วก็เฟดเนี่ยมันก็ช่วยปั๊มเงินเข้าระบบเพราะมันมีความสามารถที่ปั๊มเงินอ่ะปิ้นเงินไม่อั้นใช่ไหมมันก็เลยมันปั๊มเงินเข้าระบบพอปั๊มเงินเข้าระบบแล้วเกิดอะไรขึ้นเงินก็เข้าไปที่แบงก์ก็ปล่อยกู้คนจนไหมตอนนี้คนอเมริกาค่อนข้างจนตั้งแต่โควิดอ่ะไม่ปล่อยกู้คนจนอ่ะแบงก์ได้เงินไปก็ปล่อยกู้คนรวยเอาเงินไปไหนไปเล่นตลาดหุ้นอเมริกาก็ขึ้นทุกคนก็Nvidia มาทุกคนไปเล่นตลาดหุ้นอเมริกาหมดแต่วันนี้ดอลลาร์แอสเซทเริ่มลงแล้วเห็นทุกคนเห็นว่าดอลลาร์เริ่มลงแล้วก็ทองก็เริ่มขึ้นวันนั้นที่ผมพูดไป 3,400 ใช่ไหมก่อนที่มันจะทุบลงมาเนี่ยนะ 5,300 5,400 วันนี้ก็เลยต้องมาพูดกันวันนี้ว่าก่อนเข้าเรื่องทองแล้วเรื่องเงินแล้วกันผมเรื่องตลาดหุ้นก่อนก็กลับมาว่าช่วงหลังๆในตอนดอลลาร์อ่อนมาก็เห็นว่าหุ้นไม่ใช่หุ้นไทยอย่างเดียวนะอย่าดูหุ้นไทยเนี่ยคือขี้ประติ๋วทุกคนเนี่ยต่างชาติว่ามาลงทุนด้วย Morgan Stanley Index Morgan Stanley เนี่ยก็เป็นเบนช์มาร์กว่าสมมุติว่าถ้าเกิดไทยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ Morgan Stanley Index ถ้าเกิดสมมุติว่าผมจำตัวเลขไม่ได้ถ้าเกิดไทยเป็น 10% แล้วกันถ้าเกิดMorgan Stanleyถ้าเกิดผมชอบไทยก็ overweight อาจจะลงทุนไป 12% ถ้า underweight ก็ลง 8% แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือมันเบนช์มาร์กอยู่ที่ Morgan Stanley Index ตรงลงว่าเวลามันมาเนี่ยเงินมันมาเนี่ยมันมาทั้งเอเชียก็จะเห็นเลยว่าทั้งเอเชียขึ้นเราก็อย่าไปดูว่าเฮ้ยไทยเจ๋งแล้วเว้ยเราอย่างงู้นอย่างไม่เลยครับคือเทรนด์เนี่ยมันเป็นยังไงมันก็เหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนด้วยวัน2วันมันเปลี่ยนไม่ได้ไอ้วัน2วันนี้มันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาว่าหุ้นไทยก็ขึ้นมาแต่ไปดูหุ้นเอเชียด้วยนะว่าขึ้นหรือเปล่ามันก็เป็นฟันโฟลเข้ามามันก็ขึ้นตกลงก็ผมก็เหมือนเดิมครับผมไม่ค่อยเปลี่ยนแนวคิดหรอกแก่แล้วนะโทษทีครับขอจิบน้ำกาแฟนะครับระหว่างคุยไปด้วยเพราะตอนนี้ยังเช้าอยู่ก็จะเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยจะกินเป็นชาไปอะไรเรื่อยๆนะครับแต่ขออนุญาตครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดอลลาร์มันกลายเป็นเจ้าโลกแล้วก็ทำไมดอลลาร์มันลงนะและทำไมพอดอลลาร์ลงแล้วทองต้องขึ้นนะแล้วก็เงินก็ไหลไปที่อื่นไปที่โอ้โหไหลไปถึงไอ้คริปโตห่วยๆซึ่งไม่มีคุณค่าอะไรเลยยังเข้าคริปโตได้แต่งั้นคนก็เล่นคริปโตเดี๋ยวก็จะมาด่าผมแต่ผมเนี่ยเป็นพวกวอร์เรน บัฟเฟตต์ผมไม่เชื่อในคริปโตเลยผมคิดว่าคริปโตมันเป็นฟุ้งเฟ้อนะฉะนั้นผมก็จะไม่คุยเรื่องคริปโตเพราะผมไม่รู้เรื่องจริงๆอยากจะถามคริปโตก็ไปถามคนอื่นอย่ามาถามผมแต่เรื่องเทรนเรื่องดอลลาร์เรื่องจะเห็นภาพว่านี่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาถึงวันนี้ทรัมป์เข้ามาโอ้โหสร้างคือทาริฟทุกคนเลยคือทรัมป์เนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ยกู้เงินเขากินนะคือต้องปิ้นเงินสร้างหนี้แล้วก็มาซื้อของกู้เงินเขากินแล้วมึงจะไปทาริฟคนอื่นเนี่ยตกลงเวลาทาริฟคนอื่นเนี่ยคนอเมริกาเป็นคนจ่ายภาษีทาริฟนะตกลงกลายเป็นว่าของอเมริกาขึ้นคนก็จนลงเสร็จแล้วพอดอลลาร์ลงอีกโดน2เด้งอินเฟลชันมาคนก็ยิ่งมีปัญหาตกลงกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาซึ่งเบนช์มาร์กของหุ้นเขาเรียกว่า PE ใช่ไหม Price Earning Ratio แต่ของประเทศเนี่ยเบนช์มาร์กที่เขาชอบดูกันก็คือเอา Market Cap หารด้วย GDP ของประเทศสมัยก่อนเนี่ยของอเมริกา Market Cap หารด้วย GDP ยังไม่ถึง1เลยวันนี้เนี่ย Market Cap หารด้วย GDP ปาเข้าไป2กว่าคือฟุ้งเฟ้อคือมันไม่เกี่ยวกับ GDP ของประเทศเลยมวลการผลิตของประเทศเนี่ยตลาดหลักทรัพย์มันขึ้นไปมากกว่ามวลผลิตของประเทศไปแล้ว2 เท่ากว่านะคือแม่งเตรียมระเบิดแล้วแต่วันหลังเราค่อยคุยกันเรื่องนี้วันนี้มาผมสร้างเหตุผลว่าทำไมทองต้องขึ้นมาถึงวันนี้เป็นไงเดี๋ยวผมจะคุยทองก่อนและเดี๋ยวจะคุยเรื่องเงินนะพอมาถึงนี่ก็มาคุยเรื่องทองผมพูดไปวันนั้นเนี่ย5 สิงหาเนี่ย 3,400 ตอนขึ้นไปประมาณ 5,300 แล้วก็ตกลงมาแป๊บหนึ่งนะตกลงมาเหลือที่ 4,000 กว่ามั้งแป๊บหนึ่งสปอต5,354 แล้วก็ตกลงมาวันที่30 แจนคือสิ้นเดือนเนี่ยไปดูดีๆตอนสิ้นเดือนเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ทุบ
ทองทุบเงินทุกเดือนเลยเดี๋ยวทอนธันวาก็มีตอนนี้ทุบแรงมากเลยคือทุบลงมาจาก 5,300 ถึง 4,700 แล้วก็ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้วเช้านี้จำได้ว่ากลับกลายเป็น 5,000 ใหม่แล้วเป็นดอลลาร์คือคิดเป็นบาทลำบากเพราะบาทมันต้องเอาexchange rate มาบาทดอลลาร์มาคูณกันด้วยเอาเป็นดอลลาร์ง่ายๆผมชอบคิดเป็นดอลลาร์ก็จาก 5,300 ลงมาเหลือ 4,700 แล้วก็เด้งขึ้นไป 5,000 แล้วภายในเวลาไม่กี่วันตกลงก็ถามว่าวันนี้รัฐบาลทั่วโลกแบงก์ชาติทั่วโลกเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีนะที่มีทองในคงคลังเนี่ยมากกว่าดอลลาร์แล้วผมเคยพูดปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นดอลลาร์ยังมากกว่าผมก็พูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนนะแล้วไอ้ค่าดอลลาร์มันจะเหมือนตู้เย็นอะตู้เย็นสมัยก่อนเนี่ยมันต้องถอดปลั๊กแล้วก็ล้างตู้ฟรีซใช่ไหมเพราะน้ำแข็งมันเกาะไอ้ตู้เย็นมันอยู่ที่ประมาณ-15แล้วเนี่ย1 ชั่วโมงผ่านไปเปิดตู้ขนาดถอดปลั๊กแล้ว1 ชั่วโมงผ่านไปเปิดตู้เย็นดูจาก-15เหลือ-7แม่งยังเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเลยพออีกชั่วโมงมาเปิดเหลือ-2ไม่เห็นมีอะไรเลยพออีก15 นาทีผ่านไปเปิดเข้ามากลายเป็น0ปุ๊บเนี่ยแม่งละลายฟุบทันทีเลยพอเป็น0ปุ๊บละลายทันทีดอลลาร์ก็จะเหมือนยังไงครับคือมันจะโอเคจนกว่ามันไม่โอเคเมื่อไหร่ที่คนคิดว่าดอลลาร์เนี่ยไม่มีค่าเพราะเป็นแบ็คคงเต็กวันนั้นเนี่ยก็คนมันก็จะแบบถล่มทลายเร็วแต่ช่วงนี้ก็จะเห็นว่าดอลลาร์อ่อนเหตุผลเพราะว่าทรัมป์เนี่ยต้องการให้ดอลลาร์อ่อนคนเมื่อกี้เนี่ยผมอธิบายคนที่ถือทรัพย์สินเป็นดอลลาร์แล้วตอนดอลลาร์ลงเนี่ยเราเจ็บนะพอเปลี่ยนมาเป็นเงินบาทเจ็บนะตกลงใครถือทรัพย์สินเป็นดอลลาร์เนี่ยแล้วดอลลาร์ลงเจ็บแต่ถ้าใครมีหนี้เป็นดอลลาร์แล้วดอลลาร์ลงเฮ้ยหนี้ฉันน้อยลงด้วยตกลงก็กลายเป็นใครที่มีหนี้เป็นดอลลาร์มากที่สุดในโลกครับก็ US government มีหนี้เป็นดอลลาร์มากที่สุดเขาก็เลยต้องการให้ดอลลาร์ลงถึงแม้จำนวนตัวเลขมันเท่าเดิมนะแต่ว่า value มันน้อยลงตกลงเขาเลยให้ดอลลาร์ลงตกลงกลายเป็นว่าพอดอลลาร์จะลงก็เลยทำให้คนเนี่ยขายทรัพย์สินที่เป็นดอลลาร์ขายที่เป็นก็คือ US bond เนี่ยพอ US bond เนี่ยคนกู้หนี้มากที่สุดเนี่ยมันขายหนี้ไม่ได้แล้วคนมาทิ้งเนี่ยกลายเป็นว่าดอกเบี้ยก็เริ่มขึ้นyield ของพวก treasury ขึ้นกลายเป็นว่า mortgage rate คือไอ้ซื้อบ้านโดยกู้เงินเนี่ยเขาจะมีค่า mortgage 10 ปีเป็นที่ตั้งและมัน benchmark กับ treasury 10 ปีของอเมริกาพอ treasury 10 ปีมาการขึ้นไอ้ตัว mortgage rate ตรงนี้ก็ขึ้นกลายเป็นว่าเฮ้ยจะซื้อบ้านซื้อไม่ได้อีกเดี๋ยวจะเป็นสไปรัลไปว่าราคาบ้านราคาที่ดินอเมริกามันจะมีปัญหาเดี๋ยวมันก็จะเป็นคราวนี้จะเป็นเขาเรียกสโนว์บอลไอ้ลูกบอลหิมะที่มันกิ้งจากข้างบนพอกิ้งมามันก็จะเก็บหิมะเพิ่มขึ้นเลยทนมาถึงตรงพื้นดินมันกลายเป็นใหญ่เท่าบ้านแล้วมันเหมือนจะสโนว์บอลมันค่อยๆกิ้งลงโอ้โหกลายเป็นลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวจะอเมริกาเป็นไงจะเข้าถึง recession ที่อาจจะเกิดขึ้นนะตกลงก็กลายเป็นว่าคนก็เลยมาเก็บทองเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าไม่เชื่อมั่นในดอลลาร์แล้วก็พออเมริกาเนี่ยชกกับทุกคนเลยเนี่ยคนก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวฉันขายของไปอเมริกาไม่ได้ฉันก็จะไม่ซื้อของอเมริกาถ้าเกิดฉันไม่ขายของอเมริกาแล้วฉันจะไม่ซื้อของมาฉันจะเก็บดอลลาร์ในกระเป๋าทำไมสมมุติว่าเดือนหน้าเนี่ยฉันต้องซื้อของเป็นดอลลาร์เนี่ยฉันขายของเป็นดอลลาร์มาได้เขาเก็บดอลลาร์ไว้ในกระเป๋าใช่ไหมแล้วเดี๋ยวตอนฉันจะไปใช้เดือนหน้าฉันก็เอาเงินแต่ตอนนี้ทรัมป์มามีทาริฟทำให้คนขายของอเมริกาจีนเองก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงไม่ซื้อของกูไม่ซื้อของมึงถ้าเกิดกูไม่ซื้อของมึงกูจะเก็บดอลลาร์ไปทำไมก็เลยขายดอลลาร์อันนี้ก็มีหลายๆประเทศที่เป็นเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเป็นอะไรต่างๆที่เคยอยู่กับดอลลาร์เนี่ยก็ขายดอลลาร์มาแล้วก็มาซื้ออะไรมาซื้อทองเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีตัวอื่นให้ซื้อก็เลยต้องมาซื้อทองคราวนี้นี่ที่เป็นดอลลาร์เนี่ยมีเยอะมากแล้วก็ยังออกไม่หมดตกลงคำถามก็คือว่าทองยังเป็น safe investment ไหมผมก็จะเรียนว่าถ้าเกิดทรัมป์ยังต้องการให้ดอลลาร์อ่อนแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยก็โดยเฉพาะกลุ่ม BRICS นะกลุ่ม BRICS เนี่ยจะมาพูดง่ายชกกับอเมริกาเลยคือจะไม่ซื้อขายเป็นดอลลาร์แล้วแล้วที่สำคัญที่สุดซาอุครับเพื่อนซีอเมริกาที่ตอนนั้นเขาเรียกเพโตรดอลลาร์นะคือคันไหนจะซื้อน้ำมันเนี่ยจะต้องซื้อเป็นดอลลาร์เท่านั้นฉีกทิ้งแล้วครับตอนนี้อนุญาตให้ซื้อขายเป็นหยวนได้แล้วจำได้ครับผมบอกว่ามันมี value ว่ามีอะไรอยู่หลังกระดาษใบหนึ่งเรียกว่าดอลลาร์บ้างซึ่งมันไม่มีมันปิ้นเงินโดยไม่มีอะไรแล้วก็มี pricing ที่มาจาก demand supply ว่าคนเนี่ยต้องเอาดอลลาร์มาใช้ในการซื้อน้ำมันในการซื้อวันนี้เนี่ยเริ่มค่อยๆฉีกทิ้งแล้วนะที่ซาอุก็ขายน้ำมันโดยเป็นหยวนก็ได้คราวนี้ออสเตรเลียเองก็เริ่มที่จะขายเหล็กขายถ่านหินเนี่ยเป็นหยวนและตกลงความต้องการดอลลาร์ก็จะน้อยลงมันก็เลยเล่นไปว่า1คนไม่เอาดอลลาร์2คนที่จะต้องมาซื้อดอลลาร์เพื่อที่ไปซื้อน้ำมันเหล็ก
ตอนนี้เริ่มที่จะไม่ต้องซื้อดอลลาร์แล้วตกลงเนี่ยเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเทรนด์ผมชอบพูดคำว่าเทรนด์ไอแนวเนี่ยมันมาคือว่าคนเนี่ยเขาจะไม่เอาดอลลาร์แล้วก็เมื่อกี้ผมก็บอกว่ารัฐบาลทั่วโลกก็ขายเทรเชอรี่เนี่ยแล้วก็ไปซื้อทองที่มาเก็บถามว่าไอเทรนด์พวกเนี้ยเปลี่ยนหรือยังไอวันที่นะไอสิ้นเดือนธันวาสิ้นเดือนมกราเนี่ยทองตกแรงเนี่ยเทรนด์มันเปลี่ยนหรือยังไม่ได้เปลี่ยนครับเทรนด์มันเปลี่ยนยากมันไม่ได้แบบว่าเกิดเหตุการณ์วันนึงแล้วมันจะเปลี่ยนคนบอกจากวันนี้ไปฉันจะรักดอลลาร์แล้วฉันจะอย่างมันไม่เปลี่ยนหรอกมันยังเหมือนเดิมแหละตกลงคนไหนถือทรัพย์สินดอลลาร์แล้วบอกวันนี้เปลี่ยนแล้วก็เชิญนะครับแต่ผมเนี่ยอยู่ฝั่งที่ว่าเทรนด์ยังไม่เปลี่ยนเทรนด์เหมือนเดิมนะครับแนวเหมือนเดิมคือว่าไม่เอาดอลลาร์เพราะว่ามันปิ้นเงินโดยมีเหตุผลชกกับคนเข้าไปเรื่อยถามว่าเอาสั้นๆเนี่ยเพิ่งจะตั้งเควินเวลส์เนี่ยที่เป็นเฟดคนใหม่เตรียมเข้ามาเนี่ยแล้วคนเนี้ยเข้ามาปุ๊บดอลลาร์แข็งเลยโถให้พ่อไอ้เวลส์ด้วยแม่งไม่มีทางเลยคือปัจจัยมันเนี่ย Federal Reserve มันทำได้อย่างเดียวคือปริ้นเงินกับคุมเรื่องดอกเบี้ยระยะสั้นซึ่งเนี่ยมันเล่นได้นิดเดียวเทรนด์จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่รัฐบาลอเมริกาเนี่ยเก็บภาษีไม่ได้แล้วก็ปริ้นเงินมาใช้ตลอดอเมริกาก็ขายของไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครขอมาขายอย่างเดียวอาวุธก็เลยกลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยต้องสร้างสงครามไปทั่วต้องสร้างเทนชั่นต้องสร้างให้ทุกคนแม่งชกกันกูจะได้ขายอาวุธได้ผมเนี่ยบอกอย่างเดียวว่าอเมริกาเนี่ยบอกว่าจีนเนี่ยเป็นต้องการสงครามบอกผมไม่รู้นะคนที่มันผลิตเครื่องซักผ้ากับตู้เย็นกับทีวีเนี่ยอีกประเทศนึงที่ผลิตสงครามเนี่ยผมไม่รู้นะว่าใครจะต้องการสงครามพอผมถามเพื่อนฝรั่งอย่างนี้เขาก็งงว่าก็ใช่เว้ยคนนึงผลิตอาวุธอีกคนนึงผลิตตู้เย็นแล้วคนไหนมันต้องการสงครามจีนเนี่ยเหมือนอเมริกาตอนนั้นต้องการให้ทุกคนเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาจะได้ซื้อตู้เย็นเขาได้ซื้อทีวีเขาได้ซื้อเครื่องซักผ้าเขาได้นะแต่อเมริกาเนี่ยวันนี้เห็นนะว่าเขาเนี่ยขายของอะไรไม่ได้เลยไอ้ถั่วเหลืองก็ไม่มีคนเอาเนื้อก็มีคนเอาตอนนี้ตายอย่างเดียวตกลงกลายเป็นว่ายิ่งทรัมป์เข้ามาเนี่ยทำให้จุดอ่อนของอเมริกาเนี่ยกว้างขยายขึ้นมาเอาไอ้เวลที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือระยะสั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกเทรนด์ได้ว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเทรนด์เหมือนเดิมเปียบเลยตกลงถ้าเกิดเทรนด์เหมือนเดิมทองวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็ยังเชื่อว่าทองเนี่ยขึ้นไปได้ต่อขึ้นไปได้แค่ไหนผมก็คิดว่าน่าจะถึงอย่างน้อยเนี่ยเบนช์มาร์กแรก 7,500 น่าจะเห็น 7,500 จะเร็วแค่ไหนเนี่ยผมไม่รู้แต่เนี่ยเทรนด์มันมาอย่างนั้นอาจจะมีช่วงหนึ่งที่มีทำพูดนู่นพูดนี่อะไรดอลลาร์คือแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนเทรนด์ใหญ่ได้เพราะว่าคุณตอนนี้หนี้คุณเนี่ยเยอะมากจนต้องปริ้นเงินใหม่นะมาจ่ายดอกเบี้ยเก่าไม่ใช่คืนเงินต้นเลยนะแต่เอาจ่ายดอกเบี้ยเก่าด้วยนะไอ้ดอกเบี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าหนี้เนี่ยไอ้หนี้เนี่ยสร้างหนี้ใหม่มาจ่ายดอกเก่าเนี่ยคือหนี้มันจะโตไปเรื่อยๆโตจนไม่หยุดนะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้อเมริกาอยู่นั้นฉะนั้นถามว่าเซฟเฮเว่นคือทองไหมผมคิดว่ายังเป็นทองอยู่มาถึงเอาตัวที่มันกว่าทองเนี่ยคือเขาเรียกว่า storage of wealth คือเป็นที่เก็บความร่ำรวยเก็บมูลค่าเก็บ value ฉะนั้นแบงก์ชาติก็เก็บอะไรพวกเนี้ยนะตกลงเขาไม่เก็บเงินแต่ตอนนี้ไม่แน่นะอาจจะเริ่มเก็บเงินแล้วก็ได้เพราะเงินมันใหญ่ไงทองมันก้อนนิดเดียวมันก็value เยอะแยะแล้วมูลค่าเยอะแยะเงินมันต้องใช้เยอะห้องต้องใหญ่ๆเลยใช่ไหมคราวนี้แต่เงินเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ storage of wealth นะมันคือตัวเปลี่ยนแปลงตัวหนึ่งของโลกทำไมผมพูดอย่างนี้โอเคมันเขาเรียกมันเป็น little sister ของเป็นน้องสาวของทองก็ได้เวลาทองขึ้นเงินก็ขึ้นทองขึ้นเงินก็ขึ้นดูอย่างนั้นก็ได้นะก็เป็นแบบว่าไปตามนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มาลิงก์กับเงินเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยซึ่งมาลิงก์กับเงินเนี่ยคืออะไรคือโซลาร์แผงนะครับคือ EV คือ AI นะครับพอโซลาร์แผงเนี่ยต้องใช้เงินมาอยู่ในโซลาร์แผงไอตัว EV แต่ละคันเนี่ยใช้กับ1กิโลนะแล้วถ้าเกิดทุกคนเปลี่ยนเป็น EV หมดเนี่ยเงินจะยังไงแล้วก็ AI เนี่ยก็ที่มันไปมาสร้าง Data Center AI Data Center ลงทุนเป็นหลายพันล้านเต็มไปหมดเลยใช้เงินหมดเลยฉะนั้นความต้องการเงินเนี่ยมันสูงขึ้นมันก็มีตัวเลขเป็นตัวเลขที่ว่าการผลิตได้กับการใช้เงินเนี่ยตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยการผลิตของเงินอธิบายก่อนเงินเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหมืองเงินเนี่ยมันเป็น
มันเป็น by product ของการขุดเอาทองแดงกับเลดนี่ว่าดีบุกก็แบบนั้นเลดตกลงมันเป็น by product มันไม่ได้เป็นเหมืองจนตกลงกลายเป็นว่ามันไม่สามารถที่ขึ้นลงตามความต้องการของคนได้มันต้องแบบไปผลิตทองแดงไปผลิตเลดแล้วมันถึงได้อันนี้เป็น by product ขึ้นมาตกลงซัพพลายมันเนี่ยนิ่งมาตลอดนะซัพพลายมันเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านออนต่อปีทุกปีเลยตั้งแต่ปี 2021 แต่ถ้าเกิดมาดูตรง consumption หรือคือเราใช้ใน EV ใช้ในแบตเตอรี่ใช้ในโซลาร์แผงมันเนี่ย 1,001 1,003 1,002 1,001 1,000 ตกลง 5 ปีรวมกันเนี่ยนะครับผลิตได้เนี่ย 5,100 ล้านออนแต่ 5 ปีที่ผ่านมาเราใช้ไปเนี่ย 5,900 ล้านออนตกลงเนี่ยหายไปเนี่ยแตกต่างกัน800 ล้านออนแล้วนะตัวเลขเนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะปีนี้ก็คงจะมีเงินไม่พออยู่ดีถ้างั้นพอเงินไม่พอแต่ถามว่ารถ EV กับรถโซล่าร์แผงมันจะไม่ใช้เงินหรอมันก็ใช้เงินนี่คือเรียกว่า demand inelasticity คือราคาเท่าไหร่กูก็ต้องซื้อราคาเท่าไหร่กูก็ต้องซื้อเพราะกูไม่ได้ซื้อมาเก็งกำไรกูซื้อมาใช้จริงๆอีกพวกนึงก็มาซื้อมาเป็น value คือมันจะมาเล่นเงินเล่นอะไรเนี่ยก็อีกพวกนึงนะแต่พวก BYD พวกอะไรที่มันทำโซล่ามันต้องซื้อมาใช้ถ้าเกิดไม่มีเงินแล้วกูจะไม่ผลิตโซล่าแผงกูจะไม่ผลิต EV หรอใช่ไหมไม่ได้มันก็ต้องซื้อราคาเท่าไหร่มันต้องซื้อก็เลยกลายเป็นว่าเงินเนี่ยมันจะมีความ volatile มันจะสูงกว่าทองคือทองขึ้นดอลลาร์หนึ่งเงินอาจจะขึ้นแบบ 1.2 ดอลลาร์มันค่าเบต้ามันสูงกว่ามันก็เลยขึ้นแล้วก็ลงแรงกว่าตกลงเนี่ยก็วันนั้นก็คือลงไปเท่าไหร่วะโอ้วันนั้นเนี่ยมีการทุบเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนทำไมมันต้องทุบเดี๋ยวให้น้องขึ้นฉากคืออย่างนี้มันมีเงินจริงกับมีเงินกระดาษเงินจริงเงินกระดาษคืออะไรเงินจริงเนี่ยคือเป็นบล็อกเลยที่ต้องใช้กันเงินกระดาษคือสมมุติว่าเราอยากจะซื้อเงินสักแบบ 2-3,000 ออนเนี่ย 5,000 ออนเนี่ยโอ้โหจะไปเก็บที่ไหนวะจะไปยกที่ไหนแต่อยากจะลงทุนแล้วเห็นราคามันขึ้นตกลงเราก็เดินไปที่ JP Morgan บอกว่าผมจะซื้อเงินได้เลยผมเป็น JP Morgan เครดิตผมดีไหมเครดิตผมดีผมเขียนกระดาษใบหนึ่งโอเคคุณซื้อเงินแล้วที่$80นะต่อ1ออนเดี๋ยวคุณจะมาเบิกอีกเดือนนึง2เดือนข้างหน้าคุณก็บอกว่านี่คือการแทงนะนี่คือการไม่ได้ต้องการเงินจริงนะแต่พอดีเงินมันขึ้นไปถึง$120แล้วไอ้คนที่ให้กระดาษนี้มาเพราะจริงๆเนี่ยมันไม่มีเงินนะมันไม่มีเงินจริงนะมาดูไอ้ตัวโคเมกเนี่ยเป็นตัวคนกลางในการซื้อขายไอ้พวกโลหะพวกเนี่ยโคเมกเนี่ยที่ชิคาโกเนี่ยมันเก็บเงินจริงๆไว้เท่าไหร่เพื่อที่ให้คนมาเบิกตกลงตรวจมาเนี่ยมี30 ล้านออน30 ล้านออนไอ้กระดาษที่มันขายกันออกไปเนี่ยว่าเดือนมีนาสิ้นเดือนมีนาเนี่ยคนมาเบิกได้เนี่ยมีอยู่ 100,000 contract ละ5,000 ออนตกลง500 ล้านออนครับที่คนสามารถมาเบิกได้ถ้าเกิดว่าทุกคนมาเบิกเนี่ยโคแม็กมั่งระเบิดเลยเพราะมันมีอยู่30แล้วมันก็มีแวร์เฮาส์อื่นๆที่มันบอกว่ามีแต่มันไม่มีถึง500 ล้านออนที่จะมาให้ใครอย่างนี้ละกันตกลงถ้าเกิดเงินมันไม่ลงนะเพราะทุกคนเนี่ยกู้เงินเนี่ยโอ้โหขายรถขายบ้านกู้เงินมาซื้อเงินกันหมดเลยโดยการใช้มาร์จิ้นด้วยมาร์จิ้นของอเมริกาก็ต่ำนิดนึงไม่ถึง 10% เลยคุณมีเงิน$10นะคุณซื้อทองได้$100ตกลงทุกคนก็มาคือแมงเม่าเขาเรียกเม่าเข้าพอเม่าเข้าเงินก็วิ่งใหญ่เลยไม่ใช่เม่าที่อเมริกาอย่างเดียวเม่าที่จีนก็เข้าตกลงแม่งขึ้นแหลกขึ้นลานจนทั้งอเมริกาทั้งจีนเนี่ยไม่ไหวแล้วเพราะเม่าเนี่ยคือไม่ต้องการจริงกูจะมาเล่นเฉยๆแล้วทำให้ตลาดจริงมันจะวายคือจริงๆพวกเนี่ยซื้อมาเพื่อเป็นการเฮดจิ้งความเสี่ยงว่าเฮ้ยคนไหนจะซื้อเงินซื้อทองต้องการว่าไม่ให้จะโดนว่าค่าเงินมันขึ้นไปลงมาก็เลยต้องเห็นใจการซื้อพวกซื้อไปข้างหน้าเนี่ยซื้อฟิวเจอร์ซื้ออะไรพวกเนี้ยตกลงกลายเป็นว่าคนมาเล่นมากกว่าความต้องการจริงใช่ไหมโดยกลายเป็นว่าเงินจริงที่จะส่งมอบได้มีนิดเดียวแต่แม่งเล่นกระดาษกันก็เลยมีการทุบโดยการยังไงทุบก็โดยการช็อตก็คือเอาขายที่ตัวเองไม่มีกูขายไว้ก่อนให้ลงมาแล้วนะไอโคเมกเองเนี่ย CME ที่คุมโคเมกก็ช่วยด้วยช่วยยังไงขึ้นมาจิ้นครับเห็นผมบอกว่าเขามีเงิน$10เนี่ยเขาซื้อได้$100ใช่ไหมตกลงพอขึ้นมาจิ้นปุ๊บคุณต้องเอาไม่ใช่$10คุณต้องมี$20นะถึงจะมาซื้อได้เลยพอขึ้นมาจิ้นไป4ทีเนี่ย
ภายใน1เดือน4ครั้งนะคือไล่เมาก็ไล่ได้จริงครับไล่เมามาก็เลยทำให้ทองตกลงมาเงินตกลงมานะครับเงินตกลงมาจาก100 กว่าดอลลาร์115 ดอลลาร์ที่ชิคาโกนะสปอตนะแล้วที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย121จากห่างกันเกือบ6 ดอลลาร์เนี่ยตกลงมาเหลือ80ต่ำสุดนั่นคือ70กว่าด้วยเสร็จแล้ววันนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้ว85 86แล้วเหมือนทองเลยทองก็เด้งมานะซิลเวอร์ก็เด้งขึ้นมาผมก็เป็นคนที่เหมือนเดิมครับชอบเทรนด์ชอบคำว่าเทรนด์คือความต้องการของโซล่านะความต้องการเงินที่จะเข้าไปใน EV เนี่ยมันลดน้อยลงหรือเปล่าไอ้วันที่เขาไล่เมานะทุบลงมาแล้วก็ให้เจ้าใหญ่ออกได้เพราะเจ้าใหญ่มันขายกระดาษไปเยอะไงมันขายกระดาษก็ต้องทุบลงมาแล้วก็เจ้าใหญ่ก็ออกไปได้คือรอดตายไป1 เดือนแต่ว่าถามจริงๆคือว่าความต้องการของเงินเนี่ยซึ่งผมโชว์ให้ดูแล้วเนี่ยความต้องการของเงินกับที่มันผลิตได้เนี่ยมันห่างกันทุกปีนี้ก็จะผลิตไม่พอความต้องการตกลงเงินมันก็จะต้องขึ้นเพราะมันเมื่อไหร่ดีมานด์มากกว่าซัพพลายครับทุกเรื่องครับเมื่อไหร่ดีมานด์มากกว่าซัพพลายมันก็ต้องขึ้นแต่ว่ากระดาษที่มันปริ้นมาเนี่ยมันคิดว่าใช้กระดาษเนี่ยในการมันก็ใช้กระดาษเนี่ยมาตลอดชีวิตนะในการควบคุมราคาอเมริกาเก่งมากเรื่องการใช้กระดาษในการควบคุมราคาของจริงแต่จีนเองเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นที่ refine silver เนี่ยหรือผลิตสกัด silver เนี่ย60-70% ของโลกนะเขาใหญ่สุดนะแต่กลายเป็นว่าชิคาโกเว้ยจากที่ไหนไม่รู้เป็นคนควบคุมราคาจีนก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยมันได้ยังไงว่ากูผลิต 60-70% แต่มึงควบคุมราคาก็เลยว่าเกิดเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นเซี่ยงไฮ้เป็นฟิสิกอลขึ้นมาแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าเซี่ยงไฮ้พรีเมียมคือว่าราคาเงินจริงเนี่ยฟิสิกอลเนี่ยสูงกว่ากระดาษที่ชิคาโกเว้ยตกลงง่ายๆคือว่ากูก็ไปเบิกเงินไอ้กระดาษเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นเงินจริงแล้วก็ขนเงินจริงเนี่ยมาขายที่เซี่ยงไฮ้กูก็ได้ตังค์แล้วก็เรียกอาร์บิทรายตกลงมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยกลายเป็นตัวที่ทำให้ไอ้เงินเนี่ยมันขึ้นที่ชิคาโกกลายเป็นว่าตอนเนี้ยก็เลยทุบลงมาถามว่ายืนอยู่วันเนี้ยที่80 กว่าดอลลาร์เนี่ยน่าสนใจไหมผมก็ยังต้องบอกเหมือนเดิมครับน่าสนใจครับน่าซื้อเหตุผลก็คือเหมือนกันครับเทรนด์ความต้องการของซิลเวอร์5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้จริงๆนะมันมีมากกว่าที่สามารถผลิตได้ฉะนั้นผมก็ยังจะแนะนำให้ซื้อเงินเหมือนเดิมปัญหาของเมืองไทยคือว่าจะไปซื้อที่ไหนจะไปซื้อที่ร้านเงินร้านทองแล้วเก็บไว้ที่บ้านหรือคุณจะซื้อลงทุนเป็นแบบ ETF ก็เลยเนี่ยจะมาแนะนำเนี่ยมันมีเดี๋ยวให้น้องเขาใส่โพสต์ไว้ข้างล่างมันมีโบรกเกอร์หนึ่งซึ่งสามารถซื้อได้ซื้อของเมืองนอกได้ซื้อเงินได้ซื้อทองก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ก็ลองไปดูกันนะว่าเขามีอินสตูเมนต์อะไรบ้างที่สามารถไปซื้อเงินแล้วก็ทองในต่างประเทศได้เพราะว่าผมคิดว่าเมืองไทยเรายังเห็นเป็นกบในกะลาเราคุยกันเรื่องทองเขาคุยกันเรื่องหุ้นไทยแต่จริงๆเนี่ยไอตัวที่มันทำให้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยขึ้นลงเนี่ยมันไม่อยู่ที่ประเทศไทยเรากระจึงนึงแล้วเราก็มาคุยกระจึงนึงเนี่ยว่าเป็นยังไงไม่ครับมันต้องดูว่าเฮ้ยทั่วโลกเขากำลังทำอะไรคนไทยกับประเทศไทยแล้วมันจะขึ้นมันจะลงยังไงมากกว่ามันจะมาดูที่ว่าโอ้ยมัน GDP มันอะไรมันดูที่ว่า Impact เนี่ยโดยเฉพาะหุ้นโดยเฉพาะราคาทองในประเทศเลยแล้วมันมาจากเมืองนอกทั้งหมดฉะนั้นก็วันนี้ผมขอจบแค่นี้เพื่อที่จะวันหน้าจะได้มีเรื่องคุยเดี๋ยวผมคุยวันนี้หมดแล้วรอบหน้าไม่มีเรื่องคุยนะก็วันนี้เอาพอแค่นี้ก็คุยเรื่องดอลลาร์คุยเรื่องตลาดหุ้นเล็กๆน้อยๆคุยเรื่องทองคุยเรื่องเงินรอบหน้าเนี่ยผมอาจจะมาคุยเรื่องสุขภาพบ้างเรื่องยาสมุนไพรยาอะไรเพื่อที่จะมาดูเรื่องชีวิตก็สลับเปลี่ยนกันมาเพราะว่าคุยเรื่องเดิมๆมันก็จะหมดเรื่องคุยเราก็จะเปลี่ยนเรื่องคุยบ้างนะครับขอบคุณมากครับวันนี้นะครับผมก็ขอกินน้ำเหมือนเดิมนะแค่นี้ครับสวัสดีครับ